สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแอดมินเอาความคืบหน้าของการสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ก็คือช่วงเด่นชัยเชียงรายเชียงของมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะสำหรับใครๆที่รอคอยข่าวเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะจากเพจไทยโพสต์ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟสายนี้คืบหน้าไปกว่า 30% แล้วค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะได้กางแผนของการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ก็คือเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะซึ่งแม้ว่าจะเจองานหินทะลวงปากอุโมงค์ที่จังหวัดพะเยาแต่ก็ปักหมุดว่าจะได้เปิดให้บริการในปี 2571 อย่างแน่นอนค่ะรถไฟทางคู่สายใหม่ช่วงเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทาง323กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง 72,921 ล้านบาทนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กับชาวบ้านที่ถูกเวรคืนที่ดินนะคะประมาณ 30% โดยชาวบ้านก็ได้ทยอยรับเงินหลังจากที่การรถไฟได้มีการบริหารจัดการกระบวนการจ่ายเงินให้เร็วขึ้นโดยก็ตั้งเป้าว่าส่วนที่เหลืออีก 70% จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี 2566 ค่ะสำหรับภาพรวมของโครงการนะคะขณะนี้ก็คืบหน้าไป 1% ซึ่งก็มีบางส่วนที่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้แล้วส่วนเวรคืนที่ดินก็คืบหน้าประมาณ 40% นะคะอย่างไรก็ตามก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคในส่วนของระเบียบของพื้นที่ที่เป็นหน่วยงานราชการด้วยกันเนื่องจากว่าแต่ละหน่วยงานนะคะก็จะมีระเบียบและวิธีการในการขออนุญาตที่แตกต่างกันแล้วก็ยังมีปัญหากรณีที่ยังมีความไม่เข้าใจของประชาชนบางกลุ่มที่ก็เป็นส่วนน้อยนะคะเนื่องจากว่าได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมาจากบุคคลภายนอกโดยโครงการเนี่ยจะมีระยะเวลาดำเนินโครงการทั้งหมด71เดือนหรือประมาณ6ปีนะคะซึ่งผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงคมนาคมก็ได้เร่งรัดงานอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้อย่างแน่นอนในปี 2571 ค่ะอัปเดตในส่วนของงานก่อสร้างนะคะปัญหาที่พบก็จะเป็นเรื่องการก่อสร้างที่ท้าทายไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำมีความยากในงานอุโมงค์นะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากว่าการรถไฟเองก็มีผู้รับจ้างที่มีศักยภาพมีความสามารถซึ่งบางส่วนก็มีการเปิดงานไปแล้วนะคะคืองานเปิดหน้าปากอุโมงค์ที่จังหวัดพะเยาซึ่งก็เป็นพื้นที่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการมากเป็นพิเศษค่ะโดยการรถไฟเองก็ได้ย้ำนะคะว่าเมื่อได้มีการวางโครงสร้างด้านนอกได้แล้วเนี่ยการเจาะอุโมงค์เข้าไปก็ค่อนข้างที่จะทำให้งานเดินได้เร็วขึ้นสำหรับที่พะเยานะคะต้องยอมรับว่าเป็นอุโมงค์ที่เป็นงานยากที่สุดในบรรดา4อุโมงค์ของเส้นทางโครงการนี้นะคะเนื่องจากว่ามีสภาพดินที่อ่อนซึ่งอยู่ในระดับที่ต้องควบคุมด้วยเทคนิคงานก่อสร้างชั้นสูงค่ะสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือสายใหม่นี้นะคะก็คือจากเด่นชัยเชียงรายไปเชียงของนะคะได้แบ่งสัญญาจ้างออกเป็น3สัญญาประกอบด้วยสัญญาที่1ช่วงเด่นชัยไปถึงงาวนะคะงานโยธางานระบบรางและระบบอานัตสัญญาณระยะทาง104กิโลเมตรมูลค่าก่อสร้างอยู่ที่ 26,560 ล้านบาทผลการดำเนินงานความคืบหน้าอยู่ที่ 0.14% นะคะสัญญาที่2ก็คือจากช่วงงาวไปถึงเชียงรายงานโยธางานระบบรางและงานระบบอานัตสัญญาณระยะทาง135กิโลเมตรมูลค่าก่อสร้างอยู่ที่ 26,890 ล้านบาทผลการดำเนินงานมีความคืบหน้าอยู่ที่ 0.37% นะคะส่วนสัญญาที่3จากช่วงเชียงรายไปถึงเชียงของงานโยธางานวางระบบรางงานอานัตสัญญาณระยะทาง84กิโลเมตรมูลค่าโครงการก่อสร้างอยู่ที่ 19,385 ล้านบาทโดยทั้ง3สัญญานะคะจะสิ้นสุดการปฏิบัติงานในเดือนมกราคมปี 2571 ค่ะเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะสำหรับบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างสัญญาที่1เด่นชัยไปถึงงาวก็คือกิจการร่วมค้า ITD และนวรัตน์นะคะประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนและบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนค่ะสัญญาที่2
ช่วงงาวไปถึงเชียงรายกิจการร่วมค้า CK STDC 2 ประกอบด้วยบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนและบริษัทบุรีรัมย์พนาสิทธิ์จำกัดค่ะสัญญาที่ 3 เชียงรายไปถึงเชียงของกิจการร่วมค้า CKST DC 3 ประกอบด้วยบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนและบริษัทเชียงใหม่ Construction จำกัดนอกจากนี้นะคะยังมีบริษัท Wright Tunneling จำกัดมหาชนหรือว่า RT นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธาและธรณีเทคนิคเป็นบริษัทรับงานโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ซึ่งจะก่อสร้างงานอุโมงค์รถไฟนะคะซึ่งก็รับงานเป็นผู้รับจ้างจากผู้รับเหมาก่อสร้างอีกทีหนึ่งค่ะและสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่จากเด่นชัยเชียงรายไปถึงเชียงของนะคะเมื่อโครงการแล้วเสร็จเนี่ยจะถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเพราะจะเป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยซึ่งโครงการนี้นะคะมีเส้นทางผ่านภูเขาสูงเขตอุทยานจึงต้องออกแบบก่อสร้างเป็นคันทางระดับดินและทางรถไฟยกระดับรวมถึงมีการเจาะภูเขาก่อสร้างอุโมงค์4แห่งนะคะซึ่งมีความสูงเหนือระดับพื้นดินเท่ากับตึกประมาณ20ชั้นค่ะโดยระยะทางในอุโมงค์ทั้งขาขึ้นและขาล่องรวม 27.03 กิโลเมตรค่ะที่จังหวัดแพร่อยู่อำเภอ2อุโมงค์นะคะโดยอุโมงค์ที่1มีความยาว 1.175 กิโลเมตรอุโมงค์ที่2ความยาว 6.240 กิโลเมตรส่วนอุโมงค์ที่3นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาความยาวอยู่ที่ 2.7 กิโลเมตรค่ะและอุโมงค์ที่4อยู่ที่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายความยาว 3.40 กิโลเมตรค่ะทางรถไฟสายชุมทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะเป็นหนึ่งในโครงการรถไฟแห่งประเทศไทยและก็เป็นหนึ่งใน2ส่วนต่อขยายของรถไฟสายเหนือมีวัตถุประสงค์รองรับการเดินทางและก็ขนส่งสินค้าภาคเหนือรวมถึงรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของที่กำลังก่อสร้างนะคะก็คือจะเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจทางเหนือใต้จากไทยไปลาวจีนเวียดนามและเขตเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลเดิมนะคะมีการกำหนดก่อสร้างในปี 2560 แต่เลื่อนออกไปเป็นปีพ.ศ. 2564 ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2561 ครม.ก็มีอนุมัติโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทางรวม 323 กิโลเมตรค่ะไทม์ไลน์ของเส้นทางรถไฟชุมทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะคะถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากค่ะโดยโครงการนี้นะคะรัฐบาลเนี่ยเคยทำการศึกษาเส้นทางนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 สำรวจพื้นที่ในปี 2512 โดยกำหนดให้ใช้เส้นทางเด่นชัยแพร่ 2 เชียงม่วนดอกคำใต้พะเยาป่าแดดเชียงรายค่ะระยะทางตอนนั้น 273 กิโลเมตรต่อมาในปี 2537 ถึง 2538 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างที่ปรึกษาทำการทบทวนผลการศึกษาได้ข้อสรุปว่าเส้นทางชุมทางเด่นชัยแพร่ 2 งาวพะเยาเชียงรายย่นระยะทางเหลือแค่ 247 กิโลเมตรทำให้ในปี 2539 ถึง 2541 ใช้งบประมาณราวๆ 2.2 ล้านบาททางการรถไฟจึงได้จ้างเอกชนให้สำรวจออกแบบและศึกษาผลกระทบจนมีพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินในปี 2544 กระทั่งปี 2547 รัฐบาลในขณะนั้นก็ได้ศึกษาความเหมาะสมอีกโดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เชื่อมกับจีนตอนใต้จนกระทั่งมาในปี 2551 ก็ยังให้ศึกษาเพื่อให้เชื่อมกับชายแดนจังหวัดเชียงรายและระบบรางของจีนได้ต่อมาในปี 2553 ถึง 2554 นะคะจึงเริ่มศึกษารถไฟแบบทางคู่เพื่อให้มีขนาดกว้างขึ้นเป็น 1.453 เมตรและกรณีเส้นทางในจังหวัดเชียงรายให้แยกเส้นทางไปทางท่าเรือแม่น้ำโขงเชียงแสนแห่งที่ 2 บริเวณตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนและสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวที่อำเภอเชียงของอีกด้วยค่ะ
โดยแนวเขตล่าสุดที่ศึกษานะคะจะมีระยะทางรวมอยู่ที่323กิโลเมตรกำหนดให้มีทั้งหมด26สถานีผ่านจังหวัดแพร่ลำปางพะเยาและเชียงรายโดยก็จะมีการเจาะภูเขาเป็นอุโมงค์เพื่อเชื่อมเส้นทางของอำเภอเชียงของนะคะพศ2561ครม.ก็ได้อนุมัติโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของประกอบด้วย26สถานีลานขนถ่ายสินค้า4แห่งลานกองเก็บสินค้า1แห่งก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ4แห่งก่อสร้างถนนยกข้ามทางรถไฟ40แห่งถนนลอดใต้ทางรถไฟ102แห่งโครงการจะเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดแพร่ไปลำปางจังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายจนไปถึงเชียงของนะคะและวันที่19มีนาคมปี2564การรถไฟก็ได้เริ่มเปิดซองประมูลด้วยระบบจัดซื้อจัดจ้างแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะโดยกำหนดก่อสร้างเป็นระยะเวลาประมาณ6ปีนะคะกำหนดให้เปิดใช้งานในปี2571และในวันที่27มิถุนายนปี2564นะคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ได้เผยแพร่กำหนดเขตที่ดินที่จะเวรคืนเพื่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของค่ะโดยมีพื้นที่ที่จะเวรคืนกว่า 10,000 ไร่ที่ดิน 7,000 แปลงวันที่26ธันวาคมปี2564นายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้อนุมัติสั่งจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของและเมื่อวันที่29ธันวาคมปี2564นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของตลอดจนมีการลงนามข้อตกลงคุณธรรมความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยค่ะเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จนะคะก็จะรองรับการเดินทางการค้าชายแดนการท่องเที่ยวและโลจิสติกภาคเหนือตอนบนรวมถึงรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้จากประเทศไทยไปยังลาวพม่าและจีนตอนใต้ค่ะช่วยผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดเชียงรายที่รัฐบาลกำลังผลักดันให้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะเป็นอีกความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่ที่หลายๆท่านรอคอยนะคะถ้าท่านใดที่อยู่ในพื้นที่อยากจะอัปเดตข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะและถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิมด้าวไรตี้ด้วยนะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะและถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะหวังว่าจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ